สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดบอยนะครับแอดบอยก็จะมาสอนวิธีลงโปรแกรมไดเวอร์ของเจ้า KB780 นะครับหรือเจ้าตัว T-Suite นั่นแหละแล้วก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนสีไฟในโปรแกรมกันด้วยว่ามันมีอะไรบ้างทีนี้เดี๋ยวก็ไปดูเลยครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกนะครับจะลงไดเวอร์นะครับเราก็ต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับก็เข้าไปที่พวกเว็บเบราว์เซอร์ที่เรามีนะครับจะเป็น Google Chrome IE Firefox อะไรก็แล้วแต่นะครับกดเข้าไปเลยมาถึงนะครับก็พิมพ์เว็บ Signal Esport นะครับก็พิมพ์ไปเลยครับwww ของแอดขึ้นแล้วนี่นะ signoesport signalesport.com นะครับเรากดไปเลยก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้คลิกไปในส่วนของ Support นะครับเห็นไหมตัวแดงๆนี่นะ Support นะครับกดเข้าไปจะเจอไดเวอร์เยอะแยะมากมายก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ T-Suite นะครับ KB780 ตัวนี้นะครับที่เราจะดาวน์โหลดกันให้กดคำว่าไดเวอร์นะครับส่วนเมนนวลเนี่ยมันเป็นคู่มือนะครับโหลดตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลยมันก็จะทำการโหลดมานะครับเนี่ยของแอดโหลดไว้แล้วแอดก็สมมติโหลดเสร็จแล้วแอดก็ปิดเลยแล้วกันปิดไปเลยครับนี่ก็จะได้ตัวนี้มานะไฟล์ที่เขียนว่า Signal Keyboard KB780 Driver 42.0.3 นี่นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นรูปแฟ้มนะครับแต่ของแอดเนี่ยใช้โปรแกรมวินลามันก็เลยเป็นรูปหนังสือแบบนี้ถึงก็ให้กดนี่นะครับคลิกขวาเลือกไปที่ Extract เนี่ยนะครับสำหรับวินลานะบางท่านอาจใช้7-Zip ก็เลือกไปที่แยกไฟล์ที่นี่นะครับเหมือนกันกด Extract เนี่ยครับก็จะได้ไฟล์นี้มาเป็นรูปเหมือนลังอะไรสักอย่างแล้วมีลูกศรลงเนี่ยกดดับเบิลคลิกนะครับเพื่อลงโปรแกรมก็กดเยสไปอันนี้ก็จะถามว่าให้ลงที่ไหนก็ช่างมันครับกดลงไปเลยมันไม่ได้ใช้เนื้อที่เยอะอะไรอินสตอลตามไปเลยครับเสร็จแล้วนะครับกด Finish ไปเลยติ๊กถูกตรงนี้ก็ช่างมันครับไม่ต้องติ๊กออกก็ได้กด Finish โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมานะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวบอกก่อนว่ามันจะได้ไฟล์ EE Shortcut ตัวนี้มามันเอาไว้กดเข้าไดเวอร์นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ข้างล่างตรงนี้ด้วยนะตรงแถวนาฬิกาเนี่ยตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้มาดูหน้าตาโปรแกรมกันครับเดี๋ยวแอดจะอธิบายทีละส่วนก่อนแล้วกันในส่วนแรกนะครับเราจะอยู่ที่หน้า Custom นะครับตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนปุ่มต่างๆนะครับว่าเราจะเอาปุ่มนั้นไปไว้ปุ่มนี้หรือแม้แต่กระทั่งเอามาโครมาใส่ปุ่มนะครับก็ทำได้ที่หน้านี้นะครับในส่วนที่2จะชื่อว่า Light Effect นะครับก็ตามชื่อมันเลยก็คือเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนโหมดสีไฟนั่นเองเดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงนี้ที่หลังครับในส่วนที่3ก็จะเป็นเกี่ยวกับมาโครครับตรงนี้จะเป็นการบันทึกสูตรมาโครต่างๆก็จะบันทึกจากตรงนี้นะครับส่วนที่4ก็คือจะเป็น Statistic ครับอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการเก็บสถิติการกดคลิกของเรานั่นแหละว่าเรากดโทษทีกดคีย์บอร์ดไม่ใช่กดคลิกติดเมาส์นะครับวิธีการใช้นะครับก็ให้เรากดนี้นะกด Start Statistic เนี่ยกดไปแล้วเราก็พิมพ์คุยอะไรกับเพื่อนกับสาวกับอะไรกับแฟนก็แล้วแต่นะครับเล่นเกมก็ได้พิมพ์ไปว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองกด Stop ดูมันก็จะบอกครับว่าเราเนี่ยใช้ปุ่มนั้นๆเนี่ยกดไปกี่ครั้งอะไรยังไงอย่างนี้แอดกดตัวเคไป13ครั้งอย่างนี้2ครั้งนะครับนี่แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีบอกโซนอย่างเงี้ยฮะก็ประมาณนี้นะครับต่อไปครับอันนี้มันจะเป็นรูปคีย์บอร์ดเฉยๆไม่มีอะไรครับสังเกตเห็นจะมีรูปเสื้อตรงนี้นะครับรูปเสื้อตรงเนี้ยคือโปรแกรมตัวนี้สามารถเปลี่ยนสกินได้สกินรีเพจเมนต์เนี่ยฮะเราเลือกไปเลยชอบสีไหนอะไรยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกเฟืองเนี่ยจะเป็นเซตติ้งนะครับตรงนี้จะเป็นไว้เช็คอัปเดตโปรแกรมครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรลองกดดูได้ครับไม่มี
อันนี้ก็เป็นเฟิร์มแวร์ของตัวคีย์บอร์ดก็ไม่มีเหมือนกันส่วนนี้จะเป็นคืนค่าไปกลับไปที่แบบการตั้งค่าโรงงานนะครับกดโอเคดูเห็นไหมโปรแกรมก็จะรีกลับมาหมดครับทีนี้เรากลับไปดูในเรื่องของโหมดไฟล์กันอย่างที่แอดบอกเมื่อกี้ในโหมดแรกนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดไฟแบบติดทั้งหมดเห็นไหมฮะในตัวอย่างเนี่ยดูในตัวอย่างก็ได้ในโปรแกรมเนี่ยครับเดี๋ยวแอดขอเปิดกล้องคีย์บอร์ดนิดหนึ่งเห็นไหมฮะน่าจะเห็นเนาะเดี๋ยวแอดเช็คแป๊บหนึ่งโอเคประมาณนี้นะครับดูกันเลยในโหมดแรกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถเลือกสีเนี่ยแล้วทั้งคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นไฟสีเดียวกันหมดเลยนะครับอย่างสมมติแอดชอบสีแดงนะแอดก็คลิกไปที่จุดวงกลมสีแดงเนี่ยหรือจะมาเลือกตรงนี้ก็ได้เป็นแบบ RGB เราก็เลือกเลยครับชอบสีไหนอะไรยังไงตรงนี้นะครับแต่แอดเอาตรงนี้แล้วกันเอาง่ายๆสีแดงนะครับส่วนตรงนี้นะครับให้สังเกตดูมันจะมี Bright กับ Dark ก็เลื่อนไปที่ Bright ครับ Bright นี่คือสว่างสุดนะครับแล้วลองกด Apply ดูเห็นไหมฮะคีย์บอร์ดกลายเป็นสีแดงแล้วทุกครั้งที่ Apply นะครับมันจะมีขึ้นว่า Apply Success ตรงนี้นะลองกดใหม่นะฮะจะขึ้นตรงนี้นะครับบอกกดทิ้งได้ต่อไปในโหมดที่2ครับตรงนี้มันเลื่อนได้นะครับเนี่ยเวลาเปลี่ยนโหมดนะเลื่อนตรงนี้เอานะครับโหมดที่2ก็จะเป็น Monochrome Beating นะครับดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ครับมันจะเป็นแบบวูบนั่นเองวูบแบบสีเดียวอย่างเมื่อกี้แอดเลือกสีแดงนะมันจะเป็นมีให้เลือกทั้งหมด7สีเนี่ยตรงนี้ก็ปรับความสว่างแล้วก็อันล่างที่เพิ่มมาก็จะเป็นเรื่องความเร็วความช้าในการวูบนะครับแอดจะเลือกไว้เร็วสุดแล้วกันก็ลองกดดูปึ๊บนะฮะมันจะเป็นแบบวูบแล้ววูบเร็วๆนะฮะต่อไปครับโหมดต่อไปเลยก็จะเป็นโหมดที่ชื่อว่า Full Color Automatically Recycle Breathing นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบ breathing เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆลองดูครับเป็นไงนะฮะมันจะเปลี่ยนสีวนไปทั้งหมดนะครับน่าจะประมาณสัก7สีมั้งประมาณนี้นะครับต่อไปครับสุดแล้วก็เลื่อนลงมานะครับตรงนี้ไปที่ Full Color Around Happy Valley ครับใครตั้งชื่อครับเนี่ยมันมีความสุขมากเลยปรับสว่างสุดครับลองดูอันนี้ก็ปรับสว่างกับความเร็วได้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะให้ทรงประมาณว่าเป็นเวฟนะครับเลื่อนไปทางด้านซ้ายที่เพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งในโปรแกรมก็คือจะมีนี่ฮะทูเลฟนะครับมันสามารถเลือกฝั่งได้เราลองเลือกไลท์ดูซิเป็นไงแอปพลายครับมันจะไปทางด้านนี้นี่เองโอเคต่อไปเลยครับเป็น Full Color Up and Down Happy ครับอันนี้ก็มีความสุขกันอีกแล้วนะครับ ลองกดดูครับจะเป็นไฟแบบขึ้นข้างบนนะครับขึ้นข้างบนนะครับอย่างนี้ก็เลือกลงข้างล่างได้เหมือนกันตรงนี้เป็นดาวนะครับลองดูลงมาแล้วแรมต่อไปครับชื่อโหมดว่า Monochrome Serpentine Happy นะครับอันนี้ก็มีความสุขกันอีกแล้วดูในตัวอย่างนะครับมันจะเป็นแบบไฟไล่ลงมานะแต่พอเรากดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะเริ่มจากข้างล่างเพราะว่ามันเป็น Two Left นะครับไปทางซ้ายนะครับเราเปลี่ยนเป็น Two Right ดูซิไฟเนี่ยจะวิ่งแบบทั้งคีย์บอร์ดไล่แถวลงมานะครับพอครบฝั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น Full Color Snake Valley นะครับปรับสว่างปรับความเร็วได้เหมือนกันลองเร็วสุดดูเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะคล้ายๆหมดเมื่อกี้ครับแต่ว่าให้สังเกตดูไฟนะครับไฟมันจะผสมเข้ามาทุกสีนะครับของแต่ละปุ่มเนี่ยประมาณนี้ครับก็ไลท์ก็ได้ลงมาจากข้างล่างนะครับจากข้างบนนะครับโทษทีต่อไปเลยครับเป็นโหมดเลนส์ดรอปโหมดครับตัวนี้ปรับสว่างสุดดูความเร็วลองใช้ประมาณกลางๆดูแล้วกันโหมดนี้กดแอปพลายครับนี่มันจะให้ทรงเหมือนประมาณว่าฝนตกลงพื้นแบบปล่อยๆไม่เปียกเยอะลองฟาสดูครับมันตกหนักครับอันนี้ตกหนักเลย
ต่อไปครับชื่อโหมดว่า Full Color on Both Side of the Diffusion นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับชื่อมันยาวมากๆพอเรากดมาโหมดนี้ในโปรแกรมไม่มีโชว์ตัวอย่างครับเห็นไหมมืดเลยลองกดดูแล้วกันว่ามันคืออะไรแอปพลายก่อนครับ1 ครั้งที่คีย์บอร์ดก็จะดับไปด้วยถ้าเราลองจิ้มดูครับโหมดนี้จะเป็นแบบกดแล้วไฟจะกระจายออกนะครับนะโหมดนี้ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็เป็น Full Color Spray Around นะครับสว่างสุดดูกดแอปพลายครับไม่มีตัวอย่างโชว์เหมือนกันกดดูครับคล้ายๆโหมดเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้ให้สังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นเหมือนวงกลมกระจายจากจุดที่เรากดนะครับอย่างเนี้ยแอดกดตัว O นะปุ๊บนะมันจะเป็นวงกลมเหมือนเราโยนหินลงน้ำแล้วน้ำแบบนิ่งๆแล้วมันแบบกระจายเป็นวงกลมออกไปอะไรประมาณนี้ครับต่อไปเลยครับ Full Color Gradient นะครับอันนี้มีตัวอย่างโชว์นะครับจะเป็นเหมือนโหมดลุ้งนะฮะไล่สีโหมดนี้สวยนะครับแอดชอบโหมดนี้นะครับมันดูแบบมีสีสันเยอะดิเลือกซ้ายขวาได้เหมือนกันอันนี้มันไปทางซ้ายอยู่ใช่ไหมฮะก็เลือกไปทางขวานี่ต่อไปเลยครับ Press the button right of automatically นะครับอันนี้ไม่มีตัวอย่างโชว์เหมือนกันเห็นไหมกดแอปพลายดูครับจิ้มดูซิมันเป็นไงจะเป็นแบบเรากดลงไปเนี่ยไฟก็จะติดนะครับตามปุ่มนั้นๆที่เรากดแล้วก็จะค่อยๆหายไปไฟก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะครับต่อไปครับจะเป็น Then Press the button right off นะครับวันนี้เป็นไงไม่มีตัวอย่างโชว์เหมือนกันลองจิ้มดูครับโหมดนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอันเมื่อกี้นะครับก็คือจิ้มลงไปปุ๊บเนี่ยหมดไฟก็จะติดตามปุ่มนั้นๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่ดับนะแล้วเราให้ลองสังเกตดูไฟมันก็จะเปลี่ยนสีวนไปเรื่อยๆนะครับวิธีปิดมันก็คือกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหายไปแล้วโอเคนะครับไปโหมดต่อไปนะครับเป็นโหมดโมโนโครมออโรรานะครับโหมดนี้ไม่มีตัวอย่างโชว์เหมือนกันเป็นยังไงไปกดดูโหมดนี้จะเป็นแบบพอเราจิ้มไปเนี่ยไฟจะกระจายออกแต่เป็นกระจายออกแบบเฉพาะแถวนั้นนะครับที่เราจิ้มลงไปเห็นไหมจิ้มทีนึงไฟก็เป็นสีนั้นเปลี่ยนสีไปสีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปก็เป็นโหมด Full Color Aurora ครับไม่มีตัวอย่างโชว์เหมือนกันกดดูสิโหมดไฟตัวนี้คล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่ที่ต่างไปก็คือสังเกตไฟครับไฟมันจะผสมสีนะครับอันเมื่อกี้มันคือจะเป็นออกไฟออกไปสีเดียวนะครับต่อการกด1 ครั้งอันนี้จะผสมสีออกไปเลยทั้งหมดต่อไปเลยครับเป็นในโหมดของที่ชื่อว่า Snake ครับงูในโหมดนี้ในรีวิวสินค้าในแอดทำให้ดูไปแล้วอันนี้ก็คือเรามาเลือกในนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะกดเล่นไม่ได้นะครับที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยทางด้านนำแพดเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างความเร็วเราสามารถเลือกสว่างแล้วก็ปรับลดความเร็วตรงนี้ได้เอาสักครึ่งนึงแล้วกันลองดูความเร็วในนี้นะครับแต่มาสังเกตว่ามันจะช้านะครับแล้วถ้าเราจะเล่นนะครับก็กด FN กับ PD ตัวนี้นะฮะมันจะเลื่อนแล้วเราก็ใช้ลูกศรนะครับบังคับให้มันไปกินจุดตามคีย์บอร์ดที่มันโชว์ปรากฏขึ้นมาครับใครเคยเล่นเกมงูในโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะครับมันคล้ายๆกันเลยครับแบบนั้นเลยก็ประมาณนี้นะครับต่อไปครับโหมดต่อไปมาที่โหมดคัสตอมแล้วครับทีนี้จะเป็นโหมดคัสตอม1นะครับคือคัสตอมเนี่ยมันมีทั้งหมด3 อันด้วยกันนะครับในโหมดนี้แหละที่ถ้าใครเคยเห็นในเพจนะครับที่เอาขึ้นหน้าปกที่มันเป็นรูปธงชาตินะครับคีย์บอร์ดที่เป็นไฟแบบธงชาติไทยเนี่ยแอดก็มาปรับในโหมดนี้นี่แหละคือในโหมดนี้ทำงานก็คือเราสามารถกดจิ้มลงไปที่สีใดสีหนึ่งเนี่ยหรือตรงนี้ก็ได้แบบ RGB เนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกนะครับแอดเอายกตัวอย่างเป็นสีแดงแอดอยากให้แถวกลางทั้งหมดเนี่ยเป็นสีแดงแอดก็กดจิ้มตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ไปจิ้มตามปุ่มที่เราอยากให้มันเป็นสีที่เราต้องการนะครับจิ้มลงไปเลยในโปรแกรมนะครับเนี่ย
จิ้มลงไปเสร็จมันก็จะเป็นสีนั้นเลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยลองกดแอปพลายดูสังเกตที่คีย์บอร์ดเห็นไหมฮะมันจะเป็นตามที่แอดจิ้มลงไปนะครับใครต้องการอยากให้ปุ่มไหนเป็นสีไหนก็ลองเลือกดูกันเลยครับตรงนี้สามารถทำได้ทั้งหมดใน3โปรไฟล์ด้วยกันมันจะเป็นคัสตอม1 2 3นะครับแล้วแต่เลยมันจะแยกกันหมดนะครับตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งที่ในโปรแกรมกดไม่ได้นะครับที่แอดเคยบอกไปในรีวิวสินค้าก็กด FN กับปุ่มลบตัวนี้กดดูปุ๊บมันจะเป็นโหมดซาวไลท์นะครับตรงนี้ไม่มีให้เลือกในโปรแกรมนะต้องมากดที่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับโหมดไฟล์ของเจ้าตัว780ก็มีประมาณเท่านี้นะครับคลิปเนี้ยแอดก็มีสอนประมาณเท่านี้แหละแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยในส่วนของการเซตมาโครตรงเนี้ยแล้วก็ส่วนต่างๆตรงเนี้ยรายละเอียดตรงเนี้ยเดี๋ยวแอดจะทำออกมาอีกคลิปหนึ่งยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยก็แอดก็ขอลาไปก่อนก็สวัสดีครับ